7 เทคนิคช่วยให้จดจำไวขึ้น เรามาพบกับ 7 เทคนิคที่จะช่วยให้คุณได้จำไวขึ้นกัน บางคนเนี่ยการจะจำสิ่งต่างๆสักสิ่งหนึ่งเนี่ยนับว่าเป็นเรื่องยากมากเลยครับแต่บางคนเนี่ยอ่านรอบเดียวก็จำได้เลยเรามาดูเทคนิคช่วยจำกันซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือบางคนที่กำลังมีเตรียมตัวสอบอยู่ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับข้อที่ 1 อ่านออกเสียงสมองของเราเนี่ยแบ่งหน่วยความจำออกเป็น 2 ประเภทคือการบังคับให้จำและการจำเพราะความเคยชินกล่าวคือการบังคับให้จำเนี่ยก็คือเรารู้ตัวและมีสติว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องจำเช่นคุณกำลังสอบปิดปลายภาคเรียนในขณะที่กำลังอ่านหนังสือสอบเพื่อทบทวนความรู้สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่บังคับให้จำครับแต่ในทางกลับกันการจำโดยไม่คิดหรือจำโดยปริยายเนี่ยคือสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันอยู่ตลอดครับเช่นการอาบน้ำกินข้าวเป็นต้นแต่ความจำแบบไม่คิดนี่บางทีคุณทำกิจกรรมเหล่านั้นไปแล้วคุณก็อาจกลับมาคิดว่าฉันทำไปแล้วหรือยังนะเช่นคุณกำลังจอดรถและล็อกรถเรียบร้อยแล้วแต่พอเวลาผ่านไปคุณกลับมาคิดทบทวนว่าตัวเองล็อกรถแล้วหรือยังนะเพราะมันทำไปโดยไม่ได้ตั้งสติใช้ความเคยชินแทนนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ทำการทดลองโดยแบ่งคนออกเป็น2 กลุ่มครับกลุ่มแรกเนี่ยให้อ่านหนังสือเงียบๆเลยห้ามออกเสียงแต่อีกกลุ่มเนี่ยให้อ่านหนังสือดังๆแต่ปรากฏว่ากลุ่มที่2เนี่ยมีความจำดีกว่ากลุ่มที่อ่านหนังสือเงียบๆอีกดังนั้นหากคุณเป็นคนขี้ลืมหรือกำลังมีสอบในเร็วๆนี้การพูดดังๆหรือการอ่านออกเสียงเนี่ยจะช่วยให้สมองคุณบังคับให้จำสิ่งเหล่านั้นได้ครับข้อที่ 2 การจดโน้ตลงในหนังสือการเขียนลงบนหนังสือหรือกระดาษเนี่ยช่วยให้เราเพิ่มความจำได้ดีขึ้นในทางกลับกันการพิมพ์ลงในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นเช่นกันนะครับแต่การประมวลความจำของเราเนี่ยจะช้าลงนะการเทคโน้ตจะช่วยให้เราประมวลถึงสิ่งที่เราจะเขียนหรือถ้าหากคุณจดผิดจะมีคำไหนที่ต้องแก้มันก็จะช่วยประมวลว่าทำไมคุณถึงต้องแก้ไขและวิเคราะห์ถึงสิ่งที่จะเขียนลงไปซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าทำไมไม่พิมพ์เอาทั้งที่มันสะดวกและรวดเร็วกว่านะก็เพราะว่าความสะดวกและรวดเร็วนี้แหละทำให้สมองของเราประมวลผลวิเคราะห์ข้อมูลเนื้อหาที่ต้องการในโน้ตไม่มีประสิทธิภาพดังนั้นการขีดเขียนเนี่ยจะช่วยให้เราได้วิเคราะห์ข้อมูลและจำได้ดีกว่าการพิมพ์นะครับข้อที่ 3 จำด้วยรูปรสกลิ่นเสียงคุณเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งจำอ่านเพื่อให้เข้าสมองบ้างบางทีเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่หรอกครับบางทีการจดจำบางอย่างควรมีอีกหนึ่งกิจกรรมเล็กๆช่วยให้คุณนึกถึงเช่นคุณกำลังมีการพรีเซนต์งานเร็วๆนี้แต่เนื้อหามันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวคุณจะต้องใช้เวลาในการท่องจำเนี่ยซึ่งมันค่อนข้างน่าเบื่อมากๆเลยลองเพิ่มอีกหนึ่งกิจกรรมทำควบคู่ไปด้วยสิมันจะช่วยให้คุณเพิ่มความจำได้ง่ายขึ้นอาจจะกินแอปเปิลไปด้วยพร้อมท่องจำหรืออัดเสียงตัวเองไว้เพื่อนำกลับมาฟังใหม่ดังนั้นหากท่องจำแค่ตัวหนังสืออย่างเดียวเนี่ยอาจไม่เพิ่มประสิทธิภาพให้สมองจำควรมีกิจกรรมเช่นทานอาหารว่างเล็กๆน้อยๆเพิ่มการรับรสเหมือนเป็นการป้อนข้อมูลที่มีรสชาติการฟังเสียงที่อัดไว้รับข้อมูลผ่านเสียงหรือแม้กระทั่งทำแผนผังเป็นหัวข้อใหญ่ๆและสามารถสรุปให้เห็นภาพได้ข้อที่ 4 เว้นระยะการจำนักวิทยาศาสตร์จากดัตเมาส์คอลเลจเนี่ยกล่าวว่าสมองของเราเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลได้มากในคราวเดียวแต่เราต้องฝึกฝนเป็นระยะเวลานานมากเพื่อสร้างความทรงจำที่คงทนเราสามารถนั่งเรียนเป็นชั่วโมงได้แต่พอหลังจากนั้นก็จะลืมสมองของคุณเนี่ยจะเริ่มเบลอแน่นอนว่าการจดจำของสมองนั้นมักมีประสิทธิภาพมากในชั่วโมงแรกๆดังนั้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความจำให้สมองของเราควรพักเบรกก่อนคุณอาจจะพักเบรกทุกๆ25 นาทีเข้าห้องน้ำกินขนมสักแป๊บแล้วก็กลับมาเรียนใหม่และฝึกฝนอ่านซ้ำๆจดโน้ตเพื่อความเข้าใจตัวเองบ่อยๆเพราะทำให้เราจำได้ดีขึ้นข้อที่ 5 วอร์มสมองก่อนเคยสงสัยไหมว่าทำไมนักกีฬาถึงต้องวอร์มร่างกายก่อนฝึกซ้อมเพราะถ้าหากคุณมาซ้อมกีฬาหนักๆเลยกล้ามเนื้อมันอาจจะฉีกขาดได้การจดจำก็เช่นกันก่อนที่คุณจะเริ่มอ่านหนังสือหรือทบทวนเนื้อหาคุณควรเริ่มด้วยการวอร์มสมองก่อนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงให้คุณแกะสมองเอาออกมาอุ่นหรือต้มนะครับลองเล่นเกมที่ต้องใช้สมองเล็กๆน้อยๆก่อนทำการอ่านหนังสือเช่น
เกมฝึกสมองซึ่งค่อนข้างที่จะวอร์มสมองของเราได้ดีในการคิดและวิเคราะห์ผมไม่แนะนำให้ดูซีรีส์ก่อนอ่านหนังสือนะเพราะว่าอาจจะทำให้คุณเบลอๆกับเนื้อหาที่คุณกำลังทำความเข้าใจแต่ถ้าหากเนื้อหาของคุณเกี่ยวกับด้านภาษาเนี่ยผมว่าก็โอเคนะถ้าจะฟังซาวด์แทร็กเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจดจำด้านภาษาเนี่ยนับว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยทีเดียวข้อที่ 6 จัดตารางอ่านหนังสือเพิ่มความหลากหลายคุณสามารถกระตุ้นความจำได้ดีหากคุณจัดตารางการอ่านหนังสือเช่นวันจันทร์ฝึกทำคณิตศาสตร์วันอังคารอ่านภาษาอังกฤษและวันพุธอ่านประวัติศาสตร์เป็นต้นเพิ่มความหลากหลายให้การอ่านและประสิทธิภาพการจำทำความเข้าใจการสลับสับเปลี่ยนในหลายๆหัวข้อเนี่ยจะทำให้สมองของเราตื่นตัวและปรับตัวได้หากคุณพยายามบังคับให้เรียนรู้สิ่งเดียวสมองของคุณจะให้ความสนใจน้อยลงและกลายเป็นเบื่อไปเลยซึ่งเราควรเพิ่มความไม่จำเจให้กับการอ่านของเราจัดตารางหลายๆวิชาและลิสต์หัวข้อในแต่ละวิชาว่าจะอ่านเนื้อหาอะไรบ้างในแต่ละวันข้อที่ 7 รีวิวเนื้อหาและเช็คความเข้าใจบ่อยครั้งที่เราพยายามจำอย่างเดียวโดยไม่ทำความเข้าใจกับมันเวลาที่คุณเสียไปกับการอ่านก็สูญเปล่าซึ่งการทำความเข้าใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับเป็นพื้นฐานของการจดจำเมื่อคุณทำความเข้าใจในเนื้อหาได้ดีก็ลองทำแบบฝึกหัดเพื่อทดสอบความเข้าใจรีเช็คว่าหัวข้อส่วนไหนที่ยังไม่เคลียร์เช่นคุณมีสอบคณิตศาสตร์คุณต้องทำความเข้าใจในเนื้อหาหัวข้อนั้นๆแล้วทำแบบทดสอบบ่อยๆแก้โจทย์ปัญหาที่หลากหลายหรือการพรีเซนต์งานหากเรื่องที่คุณต้องนำเสนอเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจคุณต้องทำความเข้าใจการทำธุรกิจให้ลึกซึ้งหาข้อดีข้อเสียในหัวข้อที่คุณจะพรีเซนต์และลองซ้อมกับตัวเองหน้ากระจกบ่อยๆเพื่อเพิ่มความเข้าใจหรือเสริมหัวข้ออื่นๆเพิ่มก็ได้เช่นกันการพรีเซนต์ของคุณเนี่ยมันจะออกมาดีเองและนี่ก็คือ7เทคนิคที่ช่วยให้จดจำไวขึ้นบางเทคนิคเนี่ยผมอ่านไปผมก็ยังลืมเองเลยนะสงสัยว่าผมต้องนำสัก1เทคนิคมาลองใช้ดูซะแล้วแหละและใครนำเทคนิคไหนไปใช้และได้ผลก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อบอกกันว่าเทคนิคไหนนำไปใช้แล้วมันได้ผลดีที่สุด